ซูเปอร์สตาร์ไทยเกาหลีถ่ายทอดเสน่ห์เกาหลีใต้ครบทุกมิติในงานสวัสดีโคเรียเวลคัมอยู่บรรยากาศสุดคึกคักที่ไอคอนสยามเมื่อองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีจัดงานสวัสดีโคเรียเวลคัมอยู่ตลอด 2 วันเต็มขน K-Culture มาเสิร์ฟให้กับแฟนๆชาวไทยสัมผัสครบทั้งการท่องเที่ยวอาหารความงามสุขภาพและความบันเทิงงานนี้ได้รับเกียรติจากคู่รักซุปตาหมากปรินและคิมเบอรี่ที่ได้รับเลือกเป็นทูตการท่องเที่ยวเกาหลีรวมด้วยจองแฮอินพระเอกหนุ่มเจ้าของรอยยิ้มอบอุ่นปรากฏตัวบนเวทีพร้อมกับแนะนำแลนด์มาร์คยอดนิยมเขาซอรัสตาเกาะนามิรวมถึงเมืองรองที่นักท่องเที่ยวควรไปสัมผัสพร้อมเผยเคล็ดลับดูแลสไตล์ K-Beauty นั่นก็คือว่าจุดประสงค์ในการจัดงาน Korea Tourism Roadshow หรืองานสวัสดีโคเรียเนี้ยที่กรุงเทพประเทศไทยคืออะไร 저의 첫 번째 질문은 여기 태국 방콕에서 한국 관광 로드쇼를 개최하게 되신 목적이 무엇인지 궁금하시다고 하십니다. 예, 이번 태국의 관광 로드쇼는요, 한국인들이 태국인들을 환영한다는 미소를 담아서 한국의 새로운 관광 콘텐츠와 최신 관광 트렌드를 소개하고자 합니다. 총 50개 기관이 참가를 하였고요. 여러분들을 환영하는 마음으로 행사를 준비했습니다. ก็จุดประสงค์หลักๆของการจัดงานโรดโชว์ที่กรุงเทพในครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะเป็นการบอกกับชาวไทยทุกๆท่านว่าชาวเกาหลีเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยให้มาเยี่ยมที่ประเทศเกาหลีนะครับโดยที่ครั้งนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานแล้วก็องค์กรของทั้งสองประเทศทั้งไทยและเกาหลีเข้าร่วมมากกว่า50องค์กรเลยโดยจะเป็นสถานที่ในการที่เราจะมาแนะนำเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ๆรวมถึงคอนเทนต์การท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศเกาหลีด้วยครับ 이번 로드쇼에는 태국 현지 연예인 마켄 킴을 한국 관광 명예대사로 임명해서 여러분들에게 친숙하게 한국을 소개할 수 있을 것 같습니다. แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมคิดว่าโดยครั้งนี้เรามีคุณหมากแล้วก็คุณคิมมาเป็นทูตการท่องเที่ยวเกาหลีด้วยซึ่งคิดว่าจากสิ่งนี้จะทำให้รู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับชาวไทยทุกท่านมากขึ้นด้วยครับ เสน่ห์ของการท่องเที่ยวที่เกาหลีที่อยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเยี่ยมชมเนี่ยคืออะไรคะ 두 번째 질문입니다. 태국인 관광객에게 자랑할 만한 한국 관광의 매력이 무엇이라고 생각하십니까? 제일 크게 생각하는 것은 한국에는 사계절이 있습니다. 뚜렷하게 봄과 여름, 가을, 겨울인데요. 특히나 여러분들에게 가을 단풍과 겨울의 눈, 스키 등의 동계 스포츠를 소개할 수 있을 것 같습니다. ก็คิดว่าเสน่ห์หลักๆเลยก็คือการที่ประเทศเกาหลีมีทั้งหมด4ฤดูนะครับก็คือจะเป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงขอโทษทีครับแล้วก็หิมะในหน้าหนาวรวมถึงการเล่นสกีเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ที่ชาวไทยหลายๆท่านน่าจะชอบครับ 오늘 행사 현장에도 아마 가을 이미지와 또 겨울 스포츠를 소개하는 코너가 있으니까요. 충분히 즐기시길 바랍니다. ก็ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คือจะมีช่วงมีโซนที่เราจะแนะนำสปอร์ตของประเทศเกาหลีกีฬาของประเทศเกาหลีในฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอด้วยกันครับ 한국의 매력 중에는 당연하게 K 콘텐츠가 있을 것 같습니다. K-팝과 K 드라마를 포함해서 요즘은 K 뷰티, K 푸드 등 K 에브리띵에 대한 여러분들의 관심이 높아지고 있어서 진짜 한국을 경험하시려면 한국에 방문해서 충분히 즐길 수 있다고 생각합니다. นอกจากนั้นก็คือจะมีในส่วนของ K-Culture นะครับไม่ว่าจะเป็น K-pop K-drama K-food หรือว่า K-beauty ที่ทำให้ความสนใจในประเทศเกาหลีเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ทุกท่านเนี่ยจะสามารถได้มีประสบการณ์จริงกับทุกอย่างใน K-everything ตรงนี้ผ่านงานในครั้งนี้ด้วยครับ 보통카 네, 안녕하세요. 배우 정혜인입니다. 작년 11월에 태국에서 팬미팅을 했던 기억이 나는데 이렇게 다시 태국을 방문해서 또 이런 뜻깊은 자리에 서서 여러분들과 함께 시간을 보낼 수 있어서 되게 행복하게 생각을 하고 있습니다. สวัสดีครับผมจองเฮอินนะครับก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากครั้งที่แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วที่ผมได้มาจัดแฟนมิตติ้งที่ประเทศไทยนะครับได้กลับมาเจอทุกคนอีกครั้งที่ประเทศไทยรู้สึกมีความหมายแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ มีความทรงจำพิเศษอะไรกับแฟนๆชาวไทยบ้างไหม 혹시 태국 팬분들과 좀 특별한 기억이 좀 아직 기억하고 계시는 게 있으신지 궁금하시다고. 네, 우선 가장 먼저 생각나는 게 팬미팅이었던 것 같아요. 근데 그 팬미팅을 하기 전에 공항에서부터 되게 팬분들과 그 공항 직원분들까지 되게 환대를 해주셔가지고 처음 태국에 왔었을 때가 지금도 생생히 기억이 나고요. 올 때마다 저에겐 되게 반갑고
따뜻한 그런 나라입니다. ก็ที่จำได้ก็น่าจะเป็นการที่มาจัดแฟนมีตติ้งอะนะครับเพราะจำได้ว่าตั้งแต่ที่สนามบินเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นแบบพนักงานที่สนามบินเองหรือว่าแฟนๆทุกท่านที่มารอที่สนามบินก็คือให้การต้อนรับอย่างดีมากๆแล้วก็ยังจำที่มาประเทศไทยครั้งแรกได้อยู่เลยรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาประเทศไทยครับ คุณจอมชัยเองคิดว่าเสน่ห์ของวัฒนธรรมเกาหลีคืออะไรคะ 배우님이 생각하셨을 때 한국 문화의 매력이 무엇이라고 생각하세요? 일단 한국은 전통과 현대가 잘 어우러진 나라라고 생각을 하고 또 여러분도 다 아시다시피 K-팝과 또 K-문화 여러 가지 K-드라마, K-영화들이 많기 때문에 앞으로도 많은 관심을 가져주셨으면 좋겠고요. 또 요즘 들어서는 K-뷰티까지 해외 시장에서 되게 주목을 받고 있다고 들었습니다. 그래서 앞으로도 많이 사랑해 주셨으면 좋겠어요. ก็ผมคิดว่าเสน่ห์หลักๆของประเทศเกาหลีนะครับคือการที่มีความดั้งเดิมแล้วก็ความทันสมัยเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างลงตัวมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็น K-pop K-culture K-drama K-movie หรือว่าจะเป็น beauty ทุกวันนี้ก็ได้รับความรักแล้วก็ความสนใจจากตลาดต่างประเทศมากๆผมก็อยากให้ทุกคนให้ความรักกับ K-beauty กับ K-culture เป็นเยอะๆนะครับ อยากให้คุณจอมชัยอินแนะนำค่ะสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีที่เป็นแฟนชาวไทยไม่ควรพลาดค่ะ 이제 태국 팬분들이 여기서 놓치면 안 되는 태국 여행지는 추천해드리고 싶은 곳이 있으신지 태국 분들에게 추천해주고 싶은 여행지요? 한국 여행지 네. 되게 많은데 저는 개인적으로 경주를 좋아해요. 되게 고즈넉한 느낌도 있고 또 신라 시대 때 어떤 유적들과 고스란히 남아있는 그런 아름다운 풍경들과 문화재가 많아서 되게 좋아하고 또 아무래도 서울을 방문하신다면 경복궁과 또 인사동 거리 종로에 있는 숨은 맛집들을 많이 가보셨으면 좋겠습니다. ก็คิดว่าผมอยากจะแนะนำเมืองที่ชื่อว่าคยองจูนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นโบราณสถานในตั้งแต่สมัยชินลามีความแบบเงียบสงบนะครับก็แล้วก็ถ้าทุกท่านเนี่ยที่ได้มาที่เมืองโซลเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ควรพลาดแบบพวกถนนคนเดินแบบอินซาดงหรืออะไรสถานที่เหล่านี้ต่างๆด้วยเช่นกันครับ แบบไหนผ่านทางงานสวัสดีเกาหลีครั้งนี้ค่ะ 네, 이번 사와디 코리아 행사를 통해서 태국 팬분들이 한국의 어떤 매력을 느끼셨으면 하신지 궁금하시다고. 사와디 코리아 이번 행사를 통해서 아무래도 태국에 계신 여러분들께서 한국을 조금 더 편하고 또 많이 오셔서 맛있는 한국 음식과 또 볼거리들을 즐기셨으면 좋겠고요. 아까도 말씀드렸던 것처럼 K 뷰티도 각광을 받고 있고 여러분들도 한번 경험을 해보셨으면 좋겠고 또 제 생각에는 좀 개인적인 거긴 한데 촬영지가 드라마나 영화 촬영지가 많다 보니까 그런 스팟들도 들러서 한번 구경을 해보시는 것도 좋은 추억이지 않을까 싶습니다. ก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มารู้สึกมีความสบายๆแล้วก็ได้อร่อยไปกับอาหารเกาหลีแล้วก็แบบได้เยี่ยมชมสิ่งต่างๆจากงานในครั้งนี้ที่เกี่ยวกับประเทศเกาหลีรวมถึงได้สัมผัสกับ K-beauty ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนตัวของผมเลยนะครับผมคิดว่าถ้าทุกท่านได้มีโอกาสไปเกาหลีเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ไปลองแบบตามจุดที่ใช้ถ่ายซีรีส์เรื่องต่างๆก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีในการไปเที่ยวเกาหลีเช่นกันครับ เกาหลีมาหลายครั้งแล้ว ใช่ นะแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยพิเศษกว่าทุกครั้ง ก็คือเราได้เหมือนได้ดื่มด่ำความเป็น traditional ของเขามากๆ วัฒนธรรมของเขาได้ไปที่ ใช่ ที่ถ้าเราไปเที่ยวกันเองเราอาจจะไม่ได้ไปเหมือนไปเปิดแมปเราอีกทีนึงอะ ใช่ เนาะใช่ไหมไปอย่างไปวัดอย่างเงี้ยแล้วก็เกาะเชจูที่เราเพิ่งเคยไปครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผม ใช่ อ่า เหมือนจะบอกว่าจริงๆเกาหลีมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากๆเลยอะค่ะ ใช่ ที่เราอาจจะแบบยังคิดไม่ถึงเลย ความเป็นธรรมชาติของเขาก็สวยมากๆเลยอะค่ะ อย่างเกาะเจจูที่เราไปมาเนาะ ใช่ ก็คือสวยมากๆ เราถ่ายรูปแบบหลายที่มากๆ มีทั้งคาเฟ่ส ใช่ วยๆ ครับ แล้วก็อาหารเนาะ อาหารอร่อยมาก ก็อยากจะบอกว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรพวก K-POP ก็ไม่ใช่แค่ดังแค่ K-POP อย่างเดียวนะ ใช่ ก็อย่างที่ ค่ะ บอกก็คือมีวัฒนธรรม มีอาหารมีที่ท่องเที่ยวที่เราสามารถไปได้ทุกฤดู ใช่ ครับผม แต่ที่เราไปกันก็คือหน้าร้อนนะคะ ใช่ แต่ว่า
ก็เป็นหน้าร้อนที่แบบได้อีกฟิลหนึ่ง ก็ยัง ได้ สนุก ควา อยู่ ม ดี แบบสดชื่น ใช่ ไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ เลยค่ะ ครับ ปูซาน ปูซาน ใช่ อุ้ยจริงๆเราอยากไปหลายที่เลย ใช่ ใช่ แต่ที่เราแบบไปที่เรารู้สึกประทับใจน่าจะเป็นวัดเนาะ เป็นวัดใช่เป็นวัดวัด จำชื่อไม่ได้ วัดที่เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบสงบมากๆเลยค่ะนั่นคือเป็นวัดที่แบบไม่ได้ห่างไกลจากในเมืองเท่าไหร่แต่ว่ามีความเป็นธรรมชาติรายล้อม อยู่ในอุทยานแห่งชาติไง ใช่ ใช่ใช่ สวยมาก กินทุกสิ่งเลย ก็จริงๆเราก็ประทับใจหลายอย่างก็ไปถึงมื้อแรกเราก็จำได้ว่าเราไปกินหมูย่างหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ หมูย่างอ่ะ ไปเติม ที่รัก คอลลาเจ ห น มูย่างที่รัก แล้วก็พวกซีฟู้ดอะไรเงี้ยที่เกาะเชจูก็โอเคใช่ อุ้ยแล้วเราก็ได้ไปตลาดปลาด้วยค่ะ ใช่ ตลาดสดเนาะ เดิน แล้ว เล่น ก็ได้กินซีฟู้ดสดๆอร่อยมากเลยค่ะ ใช่ อืม ก็จริงๆก็ผมว่าหลายคนอาจจะเคยไปแล้วนะพวกที่เราพูดมาแต่ว่าก็ลองไปในฤดูที่แบบฤดูอื่นบ้างก็ได้ใช่ไหมมันก็จะได้อะไรที่ไม่เหมือนกันเป็นฤดูปลาที่ไม่เหมือนกันฤดูผลไม้อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันก็ลองไปดูครับ ใช่ก็อยากจะเชิญชวนให้เที่ยวเกาหลีกันเยอะๆค่ะ คือไม่จำเป็นต้องไปแบบหน้าหนาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เกาหลีคือมีเสน่ห์ของเขาในทุกๆฤดูเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอย่างเดียวเนาะ ก็เที่ยวชม เอ๊ะ ก็ตรงนั้นเขาก็มีข้อดีอยู่ เขาก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องไปแบบไปเที่ยวไปเปิดแมปใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวนี้ อะไรอ ผ ย่าง ม งี้ ว่าการเดินทางมันสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ที่พักอะไรมันก็ไม่ได้แพงแบบเหมือนไปยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย ใช่ ไป ค่ะ ไปได้ง่ายๆครับขอเวลาไปดู